คุณไม่ต้องเป็นชาวฝรั่งเศสก็สามารถทำเฟรนช์โทสต์ได้มาทำเฟรนช์โทสต์5แบบกันเลยเฟรนช์โทสต์กรอบเกลือพริกไทยนูเทลล่าเฟรนช์โทสต์ซินนามอนเฟรนช์โทสต์สติ๊กส์เฟรนช์โทสต์สอดไส้ดาร์กช็อกโกแลตและแครนเบอรี่และราสเบอรี่ซินนามอนเฟรนช์โทสต์สตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำเฟรนช์โทสต์สุดฟินเหล่านี้ทีละขั้นตอน